ลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้เรามองเห็นเส้นทางการเงินของโลกที่มันเปลี่ยนไปเพราะถ้าญี่ปุ่นไม่รอดคนอื่นก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันค่ะเพราะเชื่อไหมว่าเศรษฐกิจแล้วก็ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นเนี่ยนะสุขภาพของมันเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับการเงินของโลกใบนี้ค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็น1 ใน 3ขาที่เป็นโครงสร้างหลักทางการเงินของโลกเพราะว่าญี่ปุ่นเคยเป็นประเทศที่ให้กู้แบบดอกเบี้ยต่ำแบบต่ำ 0% อะไรอย่างเงี้ยมานานเป็น10 ปีเลยค่ะแต่วันนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่เหมือนเดิมตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นทำไมมีดอกเบี้ยแล้วนะแล้วก็กำลังจะมีเพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยกู้ฟรีรายใหญ่ของโลกไม่มีแล้วตรงนี้มันจะไปเปลี่ยนแปลงแรงจูงใจระดับโครงสร้างเลยค่ะและมันจะเปลี่ยนไปเลยว่าเงินมันจะไหลไปทางไหนกันบ้างในโลกใบนี้และอย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็น1 ใน 3ขาหลักที่กำลังไปงัดกับอีกขาใหญ่ขาหนึ่งค่ะก็คือจีนนั่นเองและแล้ววันนี้นะคะสงครามการค้าระหว่างจีนกับญี่ปุ่นมีแนวโน้มเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันที่ค่าเงินเยนก็ทำท่าว่าจะล่มสลายด้วยสนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sign Money Monster กันได้ง่ายมากๆทำยังไงนะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันค่ะแล้วก็ที่อยากให้ทำมากที่สุดคือแทนกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยสิเผื่อไซลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำกดแค่คนละ1 ครั้งพอแล้วนะคะขอบคุณค่ะเขียนมาแซวฉันตลอดเอาล่ะเรามาเริ่มทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการเงินเศรษฐกิจโลกถูกหนุนหลังหรือว่าเติบโตหรือว่าบวมขึ้นมาด้วยระบบหนี้มาเป็นหลาย10 ปีแล้วแหละที่เห็นแบบทำไมเศรษฐกิจโตจังตลาดหุ้นขยันall time highจังเลยนะเมื่อปี2 ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบหนี้โลกเยอะขนาดนี้ใครเป็นเจ้าหนี้เหรอคะ เรามาทำความเข้าใจกับ3ขาโครงสร้างหลักการเงินโลกกันดังต่อไปนี้เลยค่ะคนแรกขาใหญ่สุดสหรัฐอเมริกาแน่นอนค่ะทำหน้าที่เหมือนตำรวจควบคุมอุปทานการเงินในโลกใบนี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะดอลลาร์สหรัฐมีศักดิ์ศรีเป็นสกุลเงินสำรองของโลกใบนี้ค่ะทุกสกุลเงินถูกค้ำด้วยดอลลาร์สหรัฐและการค้าสากลทั้งหลายนั้นค้าขายส่วนใหญ่ด้วยเงินอะไรดอลลาร์สหรัฐค่ะต่อให้จะมีใครในโลกนะคะบอกว่าต่อต้านดอลลาร์ไม่เอาแล้วจะดีดอลลาร์ไลเซชันจะไม่ใช้ดอลลาร์แล้วเฮ้ยดอลลาร์มันโกงนะมันยึดเงินชาวบ้านนะแต่ถามว่าเอาจริงไม่ใช้เงินดอลลาร์ได้เหรอก็ไม่ได้ไงขาที่2ค่ะจีนคือโรงงานของโลกนะคะจีนผลิตทุกอย่างค่ะตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบแล้วจีนก็ผลิตทุกอย่างได้จริงๆนะคะไม่ใช่แค่ทุกอย่างเท่านั้นแต่เป็นทุกอย่างที่ถูกที่สุดและเยอะที่สุดด้วยค่ะทุกๆประเทศนะคะยังไงก็จะต้องใช้ทรัพยากรไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งซัพพลายเชนมาจากจีนซึ่งจีนก็ผลิตหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ของเล่นเด็กป๊อกแป๊กไปจนถึงกระทั่งแร่เอิร์ธที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสู้กันด้วยระบบเทคโนโลยี AI อะไรใดๆแต่ถ้าไม่มีแร่เอิร์ธก็คือทำไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครจะบอกว่าต่อต้านจีนไม่เอาจีนแล้วงูงี้ใส่ภาษีอัดใส่จีนเลยไม่เอาจีนทำได้หรือก็ไม่ได้อีกนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้2ขานี้นะคะทั้งฝ่ายที่เป็นตำรวจอุปทานการเงินของโลกแล้วก็ฝ่ายที่เป็นโรงงานของโลกเนี่ยนะคะยังอยู่ดีแหละค่ะยังไม่มีใครเป็นอะไรเร็วๆนี้หรอกค่ะถือว่าเขาจะสู้กันใดๆมันก็จะเป็นฉากแบบเดี๋ยวตบเดี๋ยวจูบเดี๋ยวตบเดี๋ยวจูบสลับกันไปแบบนี้แหละค่ะยังไม่มีใครพังเร็วๆนี้และขาที่3ขาที่เป็นประเด็นของวันนี้นะคะก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะมีอุปทานการเงินแล้วมีการค้าแล้วมันต้องมีเงินกู้สิคะมันถึงจะทำให้แบบธุรกิจมันแบบเฟื่องฟูขึ้นมาได้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมาหาเงินไปลงทุนเงินที่ถูกเงินที่ฟรีดอกเบี้ยแบบ0จนถึงติดลบไปเลยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ Welcome to Safe Haven นะคะเป็นแบบเงินเยนเลยและชายญี่ปุ่นเคยเป็นผู้ปล่อยกู้แบบไม่มีดอกเบี้ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกดอกเบี้ยของญี่ปุ่นคือ0ถึงติดลบหลาย10 ปีด้วยก็เลยทำให้มีแบบนักลงทุนโดยเฉพาะ hedge fund ขนาดใหญ่เนี่ยนะคะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ค่ะความที่ญี่ปุ่นดอกเบี้ยต่ำใช่ปะก็เลยกู้เงินจากญี่ปุ่นนะคะไปลงทุนในประเทศที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าค่ะยกตัวอย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้ก็ดอกเบี้ย 5% นะคะตัดแบบค่าเงินค่าแลกเงินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ยังได้กำไรเนาะอยู่ดีค่ะก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่า yen carry trade คือการเทรดส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยแบบได้กำไรแน่ๆไม่มีความเสี่ยงแบบนั้นเลยซึ่งเงินเยน carry trade เนี่ยมันไม่ได้ไปลงแค่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะคือไปลงในสินทรัพย์ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรืออะไรใดๆที่มันให้อัตราดอกเบี้ยดีกว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นที่มันไม่มีเลยนั่นแหละค่ะคือลงได้หมดเลยแม้กระทั่งจะเอามาลงในพันธบัตรรัฐบาลไทยยังคุ้มเลยและ
เงินเยน carry trade นะคะเงินที่กู้ญี่ปุ่นไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นเนี่ยมีคาดการออกมาว่าอยู่ที่ราวๆ14 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งโอ้โหมันเยอะมากจริงๆนะคะตัวเลขนี้แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยไอจำนวนเงินที่ใช้ไปในเยน carry trade อะมันเท่าไหร่ของจริงไม่มีใครรู้นะคะเพราะว่าของอย่างนี้มันหมกเม็ดได้ค่ะคุณผู้ชมและแล้วถ้าวันหนึ่งญี่ปุ่นเกิดดอกเบี้ยไม่สูญแล้วล่ะแปลว่าระบบเศรษฐกิจโลกที่มันค้ำประกันด้วยหนี้หรือว่ามันบวมด้วยหนี้มาตลอดแบบเป็น10 ปีเนี่ยมันจะแตกเพราะญี่ปุ่นเนี่ยหรอเพราะอะไรเพราะอเมริกายังอยู่จีนยังอยู่ระบบยังอยู่การค้ายังอยู่เศรษฐกิจยังอยู่แต่เงินง่ายที่มาจากญี่ปุ่นจะไม่อยู่มันเท่ากับเศรษฐกิจหนี้นี้จะขาดเลือดมันก็เลยมีโอกาสที่จะพังกันได้ทางระบบค่ะถามว่าเงินง่ายจากญี่ปุ่นมันเป็นเลือดหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจที่ค้ำด้วยหนี้มายังไงมันเป็นอย่างนี้ก็มาจากการที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาเคยปล่อยกู้แบบดอกเบี้ยเป็นศูนย์น่ากู้ไหมล่ะศูนย์ถึงติดลบนะคะมาตั้งแต่ปี 2016 ค่ะจนกระทั่งมาปี 2024 ญี่ปุ่นก็ขึ้นดอกเบี้ยแบบขึ้นเยอะเลยนะคะขึ้นมาแล้ว 1 2 3 ครั้งและ BOJ เพิ่งส่งสัญญาณนะคะว่าจะขึ้นอีกครั้งเป็นครั้งที่4เนี่ยช่วงเดือนธันวาคม 2025 อาจจะตอนที่ใส่ออกอากาศนี้อาจจะขึ้นไปแล้วก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจสภาพของการที่ญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยกับคนที่กู้เงินของญี่ปุ่นไปมันเป็นยังไงอะคะมันก็เป็นแบบนี้ค่ะสมมติว่าเราเนี่ยนะเป็นคนไปกู้เงินมาตอนกู้เนี่ยเจ้าหนี้แบบใจดีเจ้าหนี้บอกว่าไม่คิดดอกเบี้ยค่ะเอาไปเลยกู้ไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบคิดดอกเบี้ยนิดเดียวก็พอค่ะพอถึงเวลาเนี่ยเรากู้มาแล้วยังถือเงินกู้อยู่แต่อยู่ๆพระเจ้าประคุณลุนช่องเจ้าหนี้บอกว่าฉันมีดอกเบี้ยแล้วนะแล้วขึ้นเร็วด้วยขึ้นแบบ1 2 3จะ4 ครั้งอย่างเงี้ยคนกู้มาก็คือตกใจนอนหนาวเลยจ้ะและถ้าเกิดว่าคนกู้ตกใจเนี่ยนะคะว่าแบบเงินที่แบบไปกู้มาจากญี่ปุ่นแล้วเอาไปซื้อสินทรัพย์เนี่ยโอ้โหดอกเบี้ยมันจะขึ้นขนาดนี้มันจะไม่คุ้มค่าอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะหรือว่ามันจะไม่คุ้มค่าแบบความดอกเบี้ยที่มันแบบจาก0 กับ 5% ตอนนี้มันแคบลงมาแล้วเพราะว่าอเมริกาก็ลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันเขาเรียกว่า unwind carry trade ค่ะมันแบบมันลดมาเอาแล้วว่ามันจะต้องติดลบแน่นอนงานนี้ขาดทุนยับทำยังไงคะตกใจขายสินทรัพย์ค่ะมันมีความเป็นไปได้มากเลยว่านักลงทุนเนี่ยพอเจอ unwind carry trade นะคะจะต้องขายสินทรัพย์หนีตายและนี่ยังไม่รวมความเป็นไปได้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องขายสินทรัพย์ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นถือเพื่อที่จะเอาสภาพคล่องมาช่วยพยุงเศรษฐกิจของญี่ปุ่นตอนนี้ไว้ด้วยนะงั้นถามว่าญี่ปุ่นเนี่ยถือสินทรัพย์ต่างประเทศเอาไว้เท่าไหร่ตามข้อมูลของ IMF นะคะปลายปี 2024 ค่ะญี่ปุ่นถือสินทรัพย์ต่างประเทศเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศต่างๆนะคะมูลค่ารวมอยู่ที่ 3.62 ล้านดอลลาร์สหรัฐในจำนวนนั้นเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะกว่าล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งแปลว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าหนี้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริการายใหญ่ที่สุดของโลกเลยค่ะแต่อันเนี้ยคือบอกว่าญี่ปุ่นมีสินทรัพย์ต่างชาติในมือเท่าไหร่ไม่ได้พูดเลยนะว่าญี่ปุ่นจะขายทั้งหมดอันนี้หมายความว่าเป็นตัวเลขว่าถ้าสูงสุดจนหมดแม็กจริงๆถ้าญี่ปุ่นจะขายมันจะขายไปได้สูงสุดถึงเท่านี้ถ้างั้นถามว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจและการเงินของประเทศญี่ปุ่นมันเป็นยังไงทำไมถึงขั้นที่ญี่ปุ่นจะต้องไปขายสินทรัพย์เพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนพยุงเศรษฐกิจเหรอที่เห็นได้ตอนนี้นะก็คือ BOJ ค่ะเริ่มใช้เงินทุนสำรองของประเทศเนี่ยเยอะขึ้นและคำตอบที่สำคัญต่อมาก็คือมี4ประเด็นหลักๆนะคะที่มีความเป็นไปได้ว่าญี่ปุ่นจะต้องขายสินทรัพย์ต่างประเทศที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนค่ะประเด็นที่1สภาพของค่าเงินเยนสกุลเงินเยนตอนนี้ไม่ค่อยดีเราจะเห็นนะคะว่าญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยก็จริงแต่ค่าเงินเยนอ่อนไม่หยุดเลยค่ะแค่2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะค่าเงินเยนล่วงลงมาติดลบแล้ว 8% จาก145 เยนเป็น157 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนี่คือการร่วงอย่างรุนแรงใครบอกว่าหุยปีนี้ดอลลาร์สหรัฐร่วงมาเยอะจังเลยตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ลดลงไปแล้วแบบ 9% กว่าโอ้มาเจอเงินเยนก่อนเงินเยน2 เดือนลบไปแล้ว8จ้ะชนะแล้วก็มาดูที่ real rate ของเงินเยนญี่ปุ่นนะคะตอนนี้คือติดลบอยู่ 2.4 ลบเยอะที่สุดในบรรดาค่าเงินสกุลใหญ่เลยค่ะอัตราแลกเปลี่ยนเส้นสีเขียวเงินเยนก็คือฉีกต่ำแบบไม่รอใครทั้งนั้นประเด็นที่2ค่ะก็คือสภาพหนี้ของญี่ปุ่นตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีค่ะกลับไปที่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ดีกับนักลงทุนต่างชาติใช่ที่ทำพวกเยน carry trade นะแล้วก็ไม่ค่อยจะดี
กับหนี้ในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะเพราะการที่ญี่ปุ่นขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็แปลว่าภาระดอกเบี้ยหรือว่าภาระหนี้สินของญี่ปุ่นก็คือเยอะด้วยค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะญี่ปุ่นเนี่ยมีอัตราหนี้สินต่อ GDP สูงถึง 230% ต่อ GDP เป็นประเทศที่มีอัตราหนี้สินเยอะที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยค่ะซึ่งอัตราตัวเลขนี้นะคะมันเสี่ยงมากค่ะมันเสี่ยงว่ามีความเป็นไปได้เลยว่าค่าเงินเยนเนี่ยมันอาจจะไม่เสถียรสักเท่าไหร่แล้วก็ได้ประเด็นที่3นะคะก็คือเรื่องของการพิมพ์เงินมันมาต่อยอดจากเรื่องของค่าเงินอ่อนแล้วก็เรื่องของหนี้สินที่มันเยอะด้วยล่าสุดคุณซาสึกิทากายาม่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประเทศญี่ปุ่นนะคะเพิ่งจะอนุมัติแพ็กเกจเงินกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะสูงถึง17ล้านเยนหรือว่า 110,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากเหมือนกันค่ะเป็นเงินที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตั้งใจที่จะเอามากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะเพื่อที่จะสู้ศึกสงครามการค้ากับภาษีกีดกันการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศออกมาเนี่ยแหละค่ะสามารถไปดูรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มกันได้นะคะที่คลิปสงครามพิมพ์เงินทำไปแล้วใส่ลิงก์ไว้ซึ่งญี่ปุ่นค่ะไม่ได้เพิ่งจะมาอัดเงิน QE เข้าระบบกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรแค่นี้หรอกนะคะก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 2020 ก็คือตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยญี่ปุ่นอัดเงินเข้ามาในระบบแล้วทั้งหมด 21.3 ล้านเยนหรือว่า 140,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะสิ่งนี้ทำให้ประเทศญี่ปุ่นที่เคยแบบโอ้โหเงินฝืดจังเลยนะกลายเป็นเงินเฟ้อไปเลยจ้ะแล้วพอเงินมันเฟ้อเนี่ยราคาข้าวของในประเทศเองก็แพงใช่ไหมคะและบวกกับไอ้ค่าเงินที่มันอ่อนจัดเนี่ยแหละค่ะเวลาที่จะไปนำเข้าของเข้ามามันก็แพงอีกซึ่งประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีทรัพยากรของตัวเองอยู่แล้วไม่ว่าจะอาหารหรือว่าพลังงานนะคะญี่ปุ่นจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากๆยกตัวอย่าง LNG อย่างเงี้ยญี่ปุ่นต้องนำเข้า LNG ถึง 90% ของปริมาณการใช้ในประเทศเลยก็คือแปลว่าทุกอย่างรวมกันแล้วทำให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นวันนี้มันดูแบบมันเสียวไส้ค่ะถ้าใครอยากดูเรื่องเกี่ยวกับราคาข้าวของในญี่ปุ่นที่มันแพงขึ้นจัดๆนะคะทรายมีทำเอาไว้ในคลิปญี่ปุ่นว่าที่วิกฤตโลกค่ะแปะลิงก์ไว้และเมื่อทั้ง3ประเด็นเอามารวมกันเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเจอประเด็นที่4คือความน่าเชื่อถือมันลดลงค่ะนักลงทุนไม่ได้เชื่อมั่นว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินจำนวนมหาศาลที่ประเทศญี่ปุ่นอัดเข้าระบบมันจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้มันก็เลยส่งผลนะคะทำให้บอนด์ยิลด์ตอนนี้เนี่ยมันสูงขึ้นค่ะอัตราบอนด์ยิลด์ของพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะมันตะโกนดังๆเลยว่านักลงทุนไม่เชื่อใจในพันธบัตรรัฐบาลของประเทศญี่ปุ่นเพราะว่ายิลด์เนี่ยแรงขึ้นจัดๆพันธบัตรรุ่น10 ปีของญี่ปุ่นตอนนี้บอนด์ยิลด์อยู่ที่ 1.75% ในขณะที่พันธบัตรรัฐบาลรุ่น20 ปีของญี่ปุ่นนะคะไปแตะ 3% มาแล้วแต่ว่าวันที่ทรายทำคลิปอยู่นี้นะคะ24 พฤศจิกายนอัตราบอนด์ยิลด์รุ่น20 ปีของญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ 2.8% แล้วค่ะซึ่งบอนด์ยิลด์ของรัฐบาลที่มันสูงขึ้นมันก็คือเหมือนกับลูกหนี้ที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้นและนึกออกปะเวลาลูกหนี้คนหนึ่งที่จะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้นหรือว่าแพงกว่าคนอื่นมันเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นเพราะว่าลูกหนี้คนนี้ถูกลดความน่าเชื่อถือค่ะก็เลยจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงกว่าคนอื่นระดับบุคคลเป็นยังไงระดับประเทศก็คือแบบนั้นแหละและที่พูดมาก็คือปัจจัยภายในประเทศนะคะเรื่องการเงินเศรษฐกิจอะไรใดๆยังมีปัจจัยนอกประเทศอีกนะคะที่เมื่อรวมกันแล้วจะเป็นสามเหลี่ยมหายนะขึ้นมาเลยค่ะเส้นแรกก็คือที่ว่าไปแล้วนะคะว่าประเทศญี่ปุ่นขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันไม่ได้เดือดร้อนแค่นักลงทุนที่ไปทำเยน carry trade แต่นักลงทุนในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นด้วยค่ะไปเส้นที่2ภาษีกีดกันการค้าจากสหรัฐอเมริกานะคะเส้นนี้ทำให้รายได้หลักของประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์หายไปเยอะเลยค่ะและตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ทำให้ GDP ญี่ปุ่นเนี่ยลดลงซึ่งถ้าเกิดว่าลดลงต่อเนื่องอีกไตรมาสเดียวนะคะญี่ปุ่นจะเข้าสู่ recession อย่างเป็นทางการค่ะและเส้นที่3การแข่งขันแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดกับประเทศจีนค่ะซึ่งดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีทากาอิจิของประเทศญี่ปุ่นนะคะเพิ่งจะปาระเบิดใส่เส้นที่3นี้ด้วยค่ะเพราะว่าคุณทาคาอิจินะคะไปพูดถึงไต้หวันค่ะแล้วประเทศจีนบอกว่าเธอถอนคำพูดเลยนะทาคาอิจิบอกว่าไม่ถอนทำให้กระทรวงต่างประเทศของจีนนะคะบอกเลยว่าปักกิ่งจะใช้มาตรการตอบโต้ที่จริงจังค่ะซึ่งนั่นน่าจะหมายถึงการลงโทษทางเศรษฐกิจซึ่งไม่ดีเลยกับญี่ปุ่นในจังหวะนี้ซึ่งถามว่าจีนมีผลกับเศรษฐกิจของญี่ปุ่นไหมมีแน่นอนค่ะก่อนหน้านี้นะคะจีนเคยคว่ำบาตรประเทศญี่ปุ่นมาแล้วค่ะเรื่องข้อพิพาททางเกาะอะไรประมาณนี้นะคะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีการค้าการส่งออกนะคะลดลงไปเลย1 ล้านล้านเยนแต่ถามว่า1 ล้านล้านเยนสำหรับญี่ปุ่นวันนั้นเยอะไหมไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกค่ะไม่ได้สะเทือนขนาดนั้นแต่วันนี้มันไม่เหมือนกันไงคะเพราะประเทศจีนดันมีการ์ดใบใหม่ค่ะเป็นการ์ดแรการ์ดแรงที่เป็นใบเดียวกันที่ใช้ขู่สหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนั่นก็คือการ์ดที่ชื่อว่า
rare earth เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์เซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆเนี่ยนะคะถ้าไม่มี rare earth อะมันผลิตไม่ได้เลยนะอันเนี้ยญี่ปุ่นคงจะต้องคิดแหละกลับไปคิดหนักเลยทีเดียวซึ่งถ้าเกิดว่า yen carry trade unwind เนี่ยมันเกิดแบบระเบิดปุ้งขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าคริปโตหรือว่าอะไรใดๆเนี่ยที่นักลงทุนเนี่ยขนเงินเยนไปลงเอาไว้จะมีการเทขายออกมานะคะเหมือนแบบ Black Monday เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะที่ S&P 500 วันเดียวหายไป 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นก็คือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่คนเริ่มตกใจเกี่ยวกับการ Yen Carry Trade Unwind ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแปลว่าที่มันแบบกระตึกไปเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือภาวนาให้ญี่ปุ่นไม่เป็นไรคำถามก็คือว่าประเทศญี่ปุ่นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขารวยเขาประสบความสำเร็จเขาดูรุ่งเรืองทำไมถึงยังวนลูปกลับมาจมอยู่ที่แบบหลุมเศรษฐกิจแบบนี้ได้อีกมันเพราะอะไรเพราะเขาโชคไม่ดีเหรอหรือเป็นเพราะปัจจัยทางเศรษฐกิจเป็นเพราะวัฒนธรรมเป็นเพราะการศึกษาเป็นเพราะลักษณะประชากรศาสตร์หรือว่ามีเพื่อนใกล้ชิดคนไหนที่แบบเตะตัดขามาหรือเปล่าเราต้องไปดูประวัติศาสตร์กันยาวๆค่ะและคลิปหน้าทรายจะมาเล่าให้ฟังถึง30 ปีที่สูญหายของประเทศญี่ปุ่นกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe เอาไว้นะคะคลิปหน้าเจอกัน